ดอนธานีกระบอกที่75มีตัวใช้ในกระโดดรับตัวนั้นสิ่งของและสามารถต่อท่านขึ้นจากที่นั่งภายในกระบอกรถที่1ที่เรียบร้อยครับกระบอกรถจะมีรับส่งท่านบริษัทอุดรจิตวิทยา